การเกิดโรคมะเร็งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนใช้เวลายาวนานกว่าที่ทุกคนจะมีอาการเมื่อแสดงอาการออกมาจะเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายแล้วทำให้ทุกคนกลัวที่จะเป็นมะเร็งเราจึงควรรู้สัญญาณอันตรายและวิธีปฏิบัติตนให้ห่างไกลมะเร็งครับโรคมะเร็งเป็นโรคที่กลุ่มใหญ่นะครับมีกว่า100 กว่าชนิดอาการเนี่ยจะออกมาหลากหลายมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็มีอาการที่คิดว่าอาจเป็นสัญญาณเตือนต่อการเกิดโรคมะเร็งได้นะครับประมาณ7ประการนะครับก็ได้แก่มีระบบขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงนะครับแผลที่ไม่รู้จักหายร่างกายมีก้อนมีตุ่มนะกลุ้มใจเรื่องกินเกินอาหารนะครับแล้วก็ทวารทั้งหลายมีเลือดไหลไฟที่เปลี่ยนไปและไอจนเรื้อรังนะครับซึ่งแต่ละสัญญาณอันตรายนี่ครับผมจะชี้แจงรายละเอียดดังนี้นะครับว่าระบบขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงนี่หมายถึงว่าระบบขับถ่ายไม่ว่าจะเป็นระบบการถ่ายปัสสาวะอุจจาระที่เปลี่ยนไปเช่นมีเลือดออกหรือว่าคนที่มีท้องผูกสัตว์ท้องเดินนะครับหรือว่าปัสสาวะอยู่ๆก็ปัสสาวะออกลำบากอย่างนี้ต้องระวังเรื่องของมะเร็งของทางระบบทางเดินอาหารและระบบปัสสาวะนะครับแผลที่ไม่รู้จักหายนะครับแผลในร่างกายไม่ว่าจะเป็นแผลที่ไหนก็ตามถ้ามีอาการที่เรื้อรังเกินกว่า2 สัปดาห์นะครับควรจะไปพบแพทย์นะอาจจะเป็นมะเร็งของทางผิวหนังได้แม้ทางเต้านมก็ตามนะครับแผลที่หัวนมที่เรื้อรังอาจจะเป็นมะเร็งของเต้านมได้นะครับร่างกายมีก้อนมีตุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใดการที่เราไม่เคยมีก้อนมาก่อนโดยเฉพาะที่เต้านมนะครับถ้ามีตุ่มมีก้อนขึ้นมาก็ควรจะพบแพทย์อาจจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อธรรมดาแต่ก็โอกาสที่เป็นมะเร็งได้สูงหรือว่าก้อนที่ตามร่างกายก็ตามนะครับส่วนใหญ่จะเป็นซีสต์นะครับแต่ควรให้รับการตรวจจากแพทย์ว่าอันนั้นไม่ใช่มะเร็งของเนื้อเยื่อต่างๆนะครับแล้วก็กุ้มใจเรื่องกินเกินอาหารนะครับอยู่ๆก็กินอาหารแล้วติดที่คอนะครับหรือว่านะครับทานอาหารแล้วรู้สึกมันเบื่อนะฮะไม่เจริญอาหารอันนี้เรื่องมะเร็งของระบบทางเดินอาหารนะครับทวารทั้งหลายมีเลือดไหลนะครับทวารที่เป็นช่องต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะมีเลือดกำเดาไหลมีหูอื้อเนี่ยจะเป็นมะเร็งของหลังโพรงจมูกก็ได้นะครับมีปัสสาวะเป็นเลือดนะครับหรือว่าถ่ายเป็นเลือดนะครับหรือว่ามีตกขาวที่มีเลือดปนด้วยอันนี้ก็ควรจะรับการตรวจจากแพทย์แม้กระทั่งที่หัวนมถ้ามีของเหลวที่ออกมาลักษณะเป็นมีเลือดปนอยู่นั้นควรจะรับการตรวจจากแพทย์วินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับไฝที่เปลี่ยนไปนะครับเราเคยมีไฝอยู่แล้วอยู่ๆมีอาการไฝที่มันโตขึ้นมีเลือดไหลอันนี้ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะไฝที่ฝ่าเท้าอันนี้โอกาสที่เป็นมะเร็งของไฝดำได้นะครับควรได้รับการตรวจจากแพทย์นะครับหรือว่ามีอาการไอจนเรื้อรังนะครับจนเสียงแหบเลยมะเร็งปอดก็เป็นอาการเตือนที่มาจากการไอที่เรื้อรังโดยเฉพาะมีเลือดปนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอันตรายสัญญาณอันตราย7ประการที่ส่วนใหญ่ไม่ใช่มะเร็งนะครับแต่ท่านไม่ควรจะวินิจฉัยเองควรจะไปพบแพทย์ให้แพทย์นั้นเป็นผู้วินิจฉัยว่าเราไม่เป็นมะเร็งนะครับอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดครับสัญญาณอันตรายที่เตือนภัยโรคมะเร็งอันตราย7ประการที่ควรระวังหากพบเห็นอาการผิดปกติเหล่านี้ต้องรีบปรึกษาแพทย์ด้วยความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ